มาจะใส่ครับสุราษฎร์ธานีค่ะอ๋อนี่สาวสุราษฎร์นะครับนี่ครับมาจากมือลูกมาจากมือมากี่วันถึงอุบล3 วันค่ะ3 วันเนาะ